ฝนน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วมเมื่อ2 วันก่อนจะได้ไปทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งน้ำนี่ท่วมแล้วก็ล้นท่วมถนนเพราะเมื่อวานนี่น้ำกำลังจะลดเมื่อนี้ก็ทำท่าจะซ้ำไม่แล้วฝนเนี่ยกำลังตกเลยฟ้าจะขึ้นไปหมดเลยอันนี้ก็เลยอยู่ในสวนออกไปใช้บ่ได้